ที่นี่คือชุมชนญี่ปุ่นที่ไม่ใช่ญี่ปุ่นป้ายญี่ปุ่นอาหารญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นแต่ทั้งหมดนี้อยู่ที่ประเทศบราซิลลิเบอร์ดาดชุมชนคนญี่ปุ่นที่ใหญ่ที่สุดนอกประเทศญี่ปุ่นค่ะกับเรื่องราวของอดีตที่คนญี่ปุ่นเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลกว่า 18,000 กิโลเมตรเพื่อมาสร้างชีวิตใหม่ที่นี่มีใบปลิวโฆษณาประเทศบราซิลดินแดนแห่งโอกาสและทำไมบราซิลถึงกลายเป็นบ้านของคนญี่ปุ่นนับล้านคนเราจะไปสำรวจญี่ปุ่นที่ไม่มีในแผนที่แห่งนี้ไปด้วยกันบราซิลอาร์เจนอันตาร์กติกาชิลีแบกเป้มุ่งหน้าสู่ขอบโลกเพื่อไปเหยียบดินแดนสีขาวเริ่มต้นเดินทางสู่ทวีปสุดท้ายไปด้วยกันหลังจากที่เรานะคะแบกเป้จากประเทศไทยข้ามน้ำข้ามทะเลมาหลาย10 ชั่วโมงนะเราก็เดินทางมาถึงเซาเปาโลค่ะก็ได้ลองเที่ยวตลอดไปทั่วเลยนะเพื่อดูวิถีชีวิตของคนบราซิลที่นี่ทั้งในเรื่องของค่าครองชีพไปจนถึงชีวิตของคนท้องถิ่นนะที่เขาบอกว่าบราซิลเนี่ยเป็นประเทศที่อันตรายใช่ไหมแต่เราก็ค้นพบหลายอย่างค่ะว่าจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ใช่เราจะพาทุกคนมาดูอีกวิถีชีวิตหนึ่งค่ะนั่นก็คือชาวญี่ปุ่นในบราซิลอย่างย่านชื่อดังลิเบอร์ดาดสวัสดีวันที่2ของการเดินทางที่ประเทศบราซิลและตอนนี้นะคะเราก็ยังอยู่กันที่เซาเปาโลเหมือนเดิมซึ่งวันนี้จะเป็นวันที่เราเนี่ยมีเวลาประมาณครึ่งวันนะคะที่เราเนี่ยจะได้ไปตลอดอยู่ที่เซาเปาโลนะคนเราจะได้เห็นกันในต้นคลิปอยู่แล้วแหละว่าวันนี้นะคะเราจะไปย่านหนึ่งที่เรารู้สึกว่าน่าสนใจและเป็นคำถามสงสัยของเราตลอดมาว่าการที่เราจะบินมาที่บราซิลเนี่ยปัจจุบันเราใช้เวลาเกือบ3 วันเต็มๆนะคะเพื่อที่จะบินจากประเทศไทยมาถึงบราซิลเพราะว่าถ้าเรามองจากแผนที่โลกแล้วอะบราซิลกับเอเชียเนี่ยมันคืออยู่คนละซีกโลกกันเลยนะแต่ในอดีตค่ะทุกคนมันมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่อพยพมาจากฝั่งเอเชียมาถึงบราซิลเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วก็ส่งผลนะคะให้มีชุมชนที่ใหญ่ขนาดเนี้ยอยู่ที่ประเทศบราซิลนะคะนั่นก็คือประเทศญี่ปุ่นค่ะทุกคนซึ่งแบบ Amazing มากคือตอนนี้เขาดูแบบเป็นมหาอำนาจอันดับต้นๆของโลกแต่ว่าอดีตเนี่ยถึงขั้นอพยพมาเพื่อตั้งหลักปักฐานอยู่ที่ประเทศบราซิลทำไมและปัจจุบันมันหน้าตาเป็นยังไงก็เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะเดินทางไปย่านนี้กันนะคะที่เป็นเหมือนเจแปนทาวน์เป็นเหมือนประเทศญี่ปุ่นที่อยู่นอกประเทศญี่ปุ่นที่ใหญ่ที่สุดของโลกนะอยู่ที่บราซิลปะก็เดี๋ยวเราเดินทางนะคะทุกคนแล้วก็เช็คเอาท์เอากระเป๋าไปฝากกันด้วยนะไปจ้าI want to leave my luggage. Okay, just a little bit. Okay, sure. Thank you. Ohayou gozaimasu. แล้วตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึงย่านเจแปนทาวน์แล้วนะคะในเวลาตอนเช้ามาก7 โมงนะตอนแรกเราก็คิดว่าเราจะมาดูแบบว่าย่านแบบเจแปนทาวน์อะไรใช่ป่ะแต่ก็ไม่คิดว่ามันจะแบบเจแปนได้ขนาดเนี้ยคือให้ดูชื่อสถานีรถไฟนะฮะเจพาวลิเบอร์ดาดนะตรงนู้นหรือว่าที่หลายๆคนเรียกว่าย่านลิเบอร์ดาดนั่นเองค่ะทุกคนซึ่งพอเราแบบลงมาปึ้งเราก็จะเห็นบรรยากาศหลายๆอย่างเนี่ยที่แบบมีความเป็นญี่ปุ่นค่อนข้างที่จะสูงถามว่ามันญี่ปุ่นค่อนข้างที่จะสูงยังไงเพราะว่าตึกรามบ้านช่องก็ยังมีความแบบสถาปัตยกรรมยุโรปอยู่อะไรแบบนี้ใช่ปะเดี๋ยวจะพาไปดูแบบกิมมิคทุกตรอกซอกซอยที่เราแค่ลงมาแล้วเราก็เห็นความเป็นญี่ปุ่นเลยอย่างเช่นใส่
ยูคาตะแล้ว1แล้วก็มีโคมไฟแดงแล้ว2แล้วก็ตรงนี้นะคะเราก็จะเห็นความแบบเป็นสีแดงแล้วก็มีเหมือนเป็นอาคารเนอะที่เป็นเหมือนอิงมาจากเหมือนวัดเก่าๆสถาปัตยกรรมโบราณของญี่ปุ่นอะไรแบบนี้หรือแม้กระทั่งอาหารนะคะย่านนี้ก็จะมีพวกร้านอาหารซูชิเปิดเยอะมากๆแต่ว่าตอนนี้ร้านนี้ไม่เปิดแต่ว่าเห็นป้ายแหละว่าอาหารราเมงซูชิอะไรแบบเนี้ยเยอะมากเลยนะนี่ภูเขาไฟฟูจิแห่งบราซิลภาพศิลปะอยู่บนผนังตึกนะคะใหญ่มากแล้วก็หนึ่งในไฮไลท์เลยของย่านนี้นะก็คือโคมไฟแดงค่ะที่มันจะแบบว่าลอดทอดยาวไปถึงตรงนู้นเลยก็คือเป็นย่านเลยนะตอนแรกคิดว่าแบบมันไม่น่าใหญ่มากหรอกมั้งพอมาถึงแล้วแบบมันใหญ่มากเลยว่ะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยย่านลิเบอร์ดานะคะหรือย่านที่เราอยู่ตอนเนี้ยเขาแปลว่าอิสรภาพค่ะทุกคนงงไหมอิสรภาพกับลิเบอร์ดาและเจแปนทาวน์ทำไมมันถึงมาอยู่รวมกันได้ตรงนี้เพราะว่าทุกคนอดีตนะคะย่านเจแปนทาวน์ก่อนที่คนญี่ปุ่นจะอพยพมาอยู่ย่านนี้เนี่ยเมื่อก่อนตรงนี้นะคะเป็นเหมือนลานประหารทาสค่ะทุกคนแต่หลายคนถ้าได้ดูคลิปที่แล้วเนาะที่เราเล่าไปว่าจริงๆแล้วเนี่ยบราซิลนะคะก็เป็นหนึ่งในประเทศที่อดีตเนี่ยเคยรับแรงงานทาสจากแอฟริกามาค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเป็นอันดับต้นๆของโลกแหละคือหลายๆคนอาจจะเห็นภาพว่าเฮ้ยจริงๆทาสเนี่ยอาจจะต้องแบบเป็นแค่อเมริกาเหนือหรือเปล่าที่เราจะเห็นภาพบ่อยๆใช่ปะจริงๆเนี่ยบราซิลเนี่ยก็รับแรงงานทาสเป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะคะและย่านนี้แหละคือย่านที่แรงงานทาสเนี่ยเขาเหมือนแบบว่ามาประท้วงขึ้นค่าแรงกันนู่นนี่นั่นเขาก็เลยโดนจับประหารที่ย่านนี้ค่ะคนก็เลยมาตะโกนว่าอิสรภาพหรือลิบดาในบริเวณนี้นะคะพอหลังจากที่เขาเนี่ยเลิกทาสไปแล้วพอถึงในยุคที่เขามีการเลิกทาสใช่ไหมคะย่านนี้เนี่ยก็เลยปรับเปลี่ยนจากชื่อเดิมนะที่เขามีชื่อเดิมก่อนแล้วก็เลยเปลี่ยนเป็นชื่อย่านว่าอิสรภาพค่ะหรือที่เรียกว่าลิเบอร์ดานั่นเองนี่เห็นไหมเขาเป็นเหมือนแบบอนุสรณ์สถานไม่แน่ใจว่าหมายถึงอะไรยังไงบ้างนะแต่ว่ามันเป็นภาษาแบบโปรตุเกสแต่ว่าเราเห็นลางๆนี่คืออะไรเสาโทได้อีกนี่อยู่บริเวณนี้ด้วยซึ่งพอเราพูดถึงแบบแรงงานทาสใช่ไหมในอดีตเมื่อกี้ที่เราพูดไปทุกท่านรู้ไหมคะว่าในอดีตตอนที่เขาเนี่ยขนแรงงานทาสมาที่นี่หนึ่งในสิ่งที่เขาทำในอุตสาหกรรมที่ใหญ่มากๆของบราซิลที่ทำให้บราซิลเนี่ยโด่งดังในเรื่องนี้ถึงทุกวันนี้คืออะไรการทำไร่กาแฟค่ะทุกคนจริงๆเนี่ยในอดีตเนี่ยแรงงานทาสเขาก็มีส่วนสำคัญเนาะในการปลูกกาแฟทำไร่กาแฟนะคะแต่เมื่อแรงงานทาสแล้วก็อยู่ในยุคของเลิกทาสแล้วใครจะมาเป็นแรงงานคนถัดไปและนี่แหละฮะก็คือจุดเริ่มต้นของเจพาวลิเบอร์ดาขนลุกอ่ะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปเดินทัวร์ในย่านนี้นะคะฉันขอแวะกาแฟแป๊บหนึ่งนี่89 Coffee Station นะเขาบอกว่านี่คือร้านกาแฟที่แบบดังมากๆในย่านนี้ซึ่งในรีวิวกูก็แบบคือ 8,000 กว่ารีวิวก็เลยแบบจะไปชิมกันซึ่งนี่เป็นไงโอ้โหเหมือนวาร์ปมาอยู่ญี่ปุ่นยังไงอย่างนั้นอุ้ยเข้ายังไงวะด้านนี้Technology. Do you have a matcha latte? Matcha latte? Okay, this one. Yeah. Thank you. You're welcome. ได้มาแล้วฮะเช้าวันนี้ตอนแรกจะสั่งแค่แบบเมนูน้ำแต่ว่าเห็นเจ้านี้ก็คือแบบน่ารักมากก็เลยสั่งมาลองนะฮะโตโตโร่นี่น่ารักมากเหมือนญี่ปุ่นเลยเนาะเขาทำแบบความคิ้วความอะไรเมนูก็แบบปราณีตแบบดูแบบน่ากินเหมือนแบบความเป็นญี่ปุ่นมากๆส่วนเมนูนี้นะฮะเราสั่งเป็นมัทฉะลาเต้มานะคือตอนแรกร้านเนี่ยเขาดังกาแฟเลยแต่ว่าพอเห็นเมนูมัทฉะแล้วก็แบบอยากกินมัทฉะไม่รู้ว่าแบบถ้าเราไปเมืองอื่นมันจะมีมัทฉะให้กินอีกไหมก็เลยสั่งมานะคะซึ่งเดี๋ยวมาดูกันว่ามัทฉะลาเต้ที่ประเทศบราซิลในชุมชนย่านคนญี่ปุ่นรสชาติมันจะเป็นยังไงนะนี่ก็อยากรู้เหมือนกันมีความผสมผสานมากพอสมควร
ไม่แย่เลยเนี่ยถึงแม้สีมันจะดูอ่อนมากแต่อร่อยมัทฉะที่บราซิลอร่อยแต่มันก็จะเป็นมัทฉะแบบไม่ได้มีกลิ่นแบบพิธีการหรืออะไรนะก็คือมัทฉะแบบกินง่ายๆมัทฉะแบบหวานๆอะไรแบบเนี้ยแต่ก็มีกลิ่นของแบบชาเขียวอยู่เบาๆอ่ะมาต่อจากที่เราติดค้างกันเอาไว้ที่หน้าร้านกาแฟใช่ปะที่เราพูดถึงแบบแรงงานที่ขาดแคลนและใครจะมาทำกาแฟต่อแน่นอนทุกคนน่าจะแบบรู้คำตอบอยู่แล้วนั่นก็คือแรงงานคนญี่ปุ่นนะทุกคนคือพอพวกนี้เขาแบบประกาศแบบเลิกทาสอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะเขาก็ขาดแรงงานมากบราซิลก็เลยแบบเฮ้ยเราจะหาแรงงานมาจากไหนเนี่ยเราจะเอาแรงงานอะไรมาทำกาแฟกันต่อเพราะกาแฟมันน่าจะแบบไปได้ดีมากๆทุกคนเก็ตไหมเขาก็พยายามหาแรงงานคนยุโรปก็ไม่มีใครสมัครเข้ามาแบบมันหาแรงงานยากมากคือพยายามหาแล้วจนประจวบเหมาะกับที่ญี่ปุ่นในสมัยนั้นในช่วงหลังสงครามโลกมันก็อะไรมันก็แบบยากลำบากแบบว่าเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยจะดีที่ญี่ปุ่นนะเกษตรกรก็มีเครื่องจักรมาแทนคนอะไรแบบนี้คนก็เลยต้องเริ่มแบบหาทางเพื่อเอาชีวิตรอดในการแบบดำรงชีวิตก็คือต้องหาเงินมากขึ้นจนกระทั่งนี่เราไปหามานี่ใบปลิวสมัยนั้นนะมีใบปลิวโฆษณาประเทศบราซิลเหมือนอารมณ์แบบอันเนี้ยเราไม่ได้แปลตามตรงตัวนะแต่เป็นความหมายคร่าวๆแล้วกันอารมณ์แบบว่าบราซิลดินแดนแห่งโอกาสเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปเอาไว้ให้แล้วกันคือเขาก็จะเขียนมาประมาณว่าไปกันเถอะยกครอบครัวไปอเมริกาใต้นี่เขาเขียนไว้แบบนี้แล้วก็เป็นยังไงเป็นหน้าแบบผู้ชายถือจอบใช่ไหมแล้วก็ชี้ไปที่อะไรบราซิลแล้วก็มีทั้งแบบอาร์เจนมีชิลีก็คือเป็นทวีปอเมริกาใต้เนาะแต่ว่ามือก็คือชี้ไปที่บราซิลนะคะแล้วก็ออกอุ้มภรรยาแล้วก็เด็กเอาไว้แล้วก็พร้อมชูธงของประเทศญี่ปุ่นนะคำโฆษณาที่สมัยนั้นอ่ะเขาก็คือแบบถึงขั้นแบบแจกกันเลยนะคะสมัยที่เขาเหมือนมีเอเจนซี่เหมือนหางานให้คนญี่ปุ่นไปทำงานต่างประเทศอะไรแบบเนี้ยแล้วบวกกับสมัยนั้นอ่ะคือญี่ปุ่นก็อาจจะแบบเป็นในช่วงขาลงใช่ไหมแต่ว่าในเวของลาตินอเมริกาหรือในอเมริกาใต้แบบว่าโซนบราซิลอาร์เจนเนี่ยมันกำลังพุ่งไงกำลังขาขึ้นอะไรเงี้ยมันก็เหมือนคนไทยที่แบบว่าต้องการไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ๆต้องการแบบไปอยู่ต่างประเทศเพื่อแบบอาจจะมีเงินมากขึ้นไหมมีแบบโอกาสมากขึ้นไหมอะไรแบบนี้เหมือนเมล็ดเล็กๆที่ปลูกก็เริ่มเติบโตจนกลายเป็นสิ่งนี้ที่พวกเราเห็นโอเคและก่อนที่เราจะไปกันต่อนะคะทุกท่านนี่เห็นอะไรบนหัวไหมฮะนี่เราเอาแบรนด์ดักเกอร์แพ็คเกอร์ของเรามาอยู่ด้วยนะมาจนถึงบราซิลเลยนะแต่นอกจากแบรนด์ดักเกอร์แพ็คเกอร์ที่ทุกคนรู้แล้วนะคะว่าเราเนี่ยทำสินค้าของตัวเองใช่ไหมตอนนี้เรามีอันใหม่ค่ะทุกคนเราจะมาเปิดตัวกันในคลิปนี้นะนั่นก็คือขนมทุกคนฉันพกสิ่งนี้ข้ามฟากข้ามน้ำข้ามทะเลมาเพื่อที่อยากจะมาให้ทุกคนดูว่าสินค้าใหม่ที่เราพยายามร่วมทำกับทาง BTS นะคะและในขณะที่ทุกคนได้ดูอยู่ตอนนี้วางขายแล้วค่ะจะบอกเลยนะว่าตอนแรกที่เขาชวนเราทำขนมเนี่ยเฮ้ยเขาต้องช่วยเราเยอะแน่ๆเลยเขาต้องแบบช่วยวางนู่นวางนี่ไม่ทุกท่านฉันดีไซน์เองจนถึงขั้นแบบคิดชื่อแบรนด์เองอยากจะทำขนมอะไรยังไงต้องถามตัวเองก็เลยแคร็กออกมาได้นะคะเป็นขนมธัญพืชนะคะทุกคนก็คือเรารู้สึกว่าเราเป็นคนชอบกินแกรโนล่ากินผสมกับโยเกิร์ตเวลาเดินทางใช่ป่ะแต่ว่าก็อยากแบบกินเล่นได้ด้วยอะไรแบบนี้แล้วก็รู้สึกว่าทำไมแกรโนล่ามันถึงแบบมีแต่ห่อใหญ่ๆเวลาพกทีก็ใส่กระเป๋าไม่ค่อยได้อะไรแบบเนี้ยฉันก็เลยทำแกรโนล่าแบบขนมธัญพืชเป็นห่อเล็กมานะคะที่มีชื่อว่าดอทถามว่าดอทเนี่ยมันมาจากอะไรใช่ป่ะคือสิ่งเนี้ยเราอยากได้คำว่าแบบสิ่งเล็กๆอ่ะคือด้วยความที่มันเป็นธัญพืชเนาะมันก็จะเป็นเหมือนแบบถั่วบ้างแบบว่าเป็นธัญพืชนู่นนี่นั่นผสมกันเป็นในซองเดียวมันคือเหมือนอารมณ์แบบว่าส่วนเล็กๆน้อยๆที่มันต่อเติมกันเป็นความอร่อยก็เลยแบบเฮ้ยที่เป็นขนมแกรโนล่านะคะรสช็อกโกแลตนะแล้วก็ผสมกับแคนเบอร์รี่ค่ะทุกคนซึ่งถามว่าหน้าซองเนี่ยคือใครคือตอนแรกอะพอเราก็ให้กราฟิกดีไซน์หน้าซองมาใช่ไหมพี่กราฟิกเขาก็แบบเป็นตัวขนมแบบกลมๆเฉยๆนี่ก็เลยบอกว่าไม่หนูขอเติมหน้ามาแล้วก็เปียด้วย ก็เลยกลายเป็นน้องขนมดอทนะคะที่มีหน้ามาแล้วก็เปียที่เหมือนกับเจ้าของมา
ก็เดี๋ยวเราจะมาชิมกันก่อนที่เราจะไปเดินกันต่อนะคะ เราขอแวะป้ายยาให้ทุกคนที่กำลังดูอยู่ตอนนี้เฮ้ยช่วยฉันอุดหนุนหน่อยฉันตั้งใจทำมากเลยทุกคนแบบว่าคือทำตั้งแต่ปีที่แล้วนะกว่าจะได้วางขายเป็นซองนี้นะซึ่งนี่จริงๆอันเนี้ยคือเราตั้งใจว่าจะทำกินเล่นก็ได้จะทำแบบผสมกับนมก็ได้หรือว่าจะเทใส่โยเกิร์ตก็ได้เหมือนกันนะคะอันนี้คือแบกมาไกลมากมันก็อาจจะมีแบบแตกๆบ้างนะซึ่งจริงๆแล้วมันควรจะเป็นก้อนกลมๆพอดีคำประมาณนี้นะคะคือเราตั้งใจให้แบบทางโรงงานอะหั่นชิ้นส่วนออกมาให้มันพอดีคำให้มันกินได้แบบทำงานก็ได้กินหน้าคอมก็ได้อะไรแบบนี้นี่ก็จะเป็นแบบช็อกโกแลตแบบนี้แล้วก็กลิ่นหอมมากกลิ่นหอมแบบมะพร้าวอะไรแบบนี้นะเพราะว่ามีส่วนผสมของมะพร้าวด้วยนะคะอร่อยทำเองอร่อยเองนี่ก็จะเป็นส่วนผสมของแคนเบอร์รี่นะคะที่ถ้าเรากินเข้าไปแล้วอ่ะมันก็จะมีความหวานของแคนเบอร์รี่ตัดเข้ามานะคะทำให้แบบว่ารสชาติของขนมเนี่ยมันกลมกล่อมมากขึ้นคือตอนแรกอะดาบแรกอะเราไม่รู้ว่าคนส่วนใหญ่อะชอบกินรสชาติแบบไหนอะไรแบบนี้ว่าเค็มไปไหมหรือชอบเค็มเลยอะไรแบบนี้เพราะเราอะเป็นคนไม่ติดเค็มแต่เราก็ให้ทีมเราพิกพอแล้วก็ทีมงานของ BTS เนี่ยช่วยกันชิมจนหาตรงกลางว่าแบบเฮ้ยคนไทยอาจจะชอบเค็มประมาณนี้นะแต่ตัวเราอะชอบแบบจืดๆแต่ถ้าเราขายจืดแบบที่ตัวเราชอบอะคนส่วนใหญ่ก็อาจจะไม่กินหรือเปล่าอะไรแบบนี้ก็เลยหาตรงกลางที่แบบมีความเค็มที่นัวแบบกำลังพอดีแล้วมันก็ต้องกรอบด้วยนะคะแล้วมันก็ต้องไม่เค็มเกินไปกินแล้วไม่หิวน้ำคอไม่แห้งอะอะไรแบบเนี้ยก็เลยเอาสูตรมาเป็นตัวนี้นะคะทุกคนที่แบบอร่อยมากอร่อยแบบอร่อยจริงๆแล้วก็ถุงนี้นะคะสามารถเทแล้วก็ใส่น้ำแล้วก็ตักกินในถุงได้เลยนะคือดีไซน์ให้แบบว่าถุงมันสามารถรับรองน้ำได้นะคะทุกคนก็ประมาณนี้ใครอยากซื้อนะคะก็หาซื้อได้ที่ TikTok Shop Lazada Shopee นะคะแล้วก็ร้าน Turtle นะคะที่ BTS เลยก็ฝากทุกคนไปอุดหนุนกันได้นะคะทุกคนขอสัก12,000ขอสัก12,000พอโอเคทุกคนและการที่เราจะไปสำรวจย่านนี้นะคะคิดว่าถ้าไปคนเดียวอาจจะไม่เวิร์กเราก็เลยไปหาคนคนหนึ่งค่ะที่สามารถอธิบายย่านนี้ได้เป็นอย่างดีแล้วก็เป็นคนท้องถิ่นนะเป็นคนบราซิลนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะไปหาเขากันกับคุณจิวเลียโนไม่รู้ว่าพี่แกถึงหรือยังนะนัดกันไว้หน้าร้านกาแฟนะคะ นี่แล้วเราก็มาเจอกับ Good morning. ไกด์ของเราจิวเลียโน Hi, nice to meet you. Nice to Julian. meet you. Julian is my name. How My are name you? is Floyd. Floyd, nice to meet you. Floyd. Nice to meet you too. Ready to go? Yeah. What do you want to do? I wanna explore. Well, from where you want to start? We can start from the square. We can go that way. The neighborhood is on that way. You decide. I can show you something before. Yeah, Okay. sure. Let's go this way. เป็นไงกูรูสุดๆ So can you explain something about this place? Absolutely yes. You didn't visit the city of São Paulo yet, right? This is the first thing you're visiting in São Paulo, or you were in the city center? No, yesterday I've been like a lot of places. Okay. To the park, many things. Okay, beautiful. Did you saw a big cathedral on that side? There is a huge cathedral in the city center. It's a gray one, the Cathedral of São Paulo. You saw that? Perfect. It's important that you know that because the place we are now, the area that is called Liberdade, and all the places all around that would be outside the city of São Paulo if you were coming here 100 years ago. So this is actually a suburb of the city that wasn't part of the city until pretty much 100 years ago. The city of São Paulo would end, theoretically, would end where the cathedral is. So if you were inside the city of São Paulo, as a citizen of the city of São Paulo, this would be outside the city of São Paulo. เขาบอกว่าเพื่อกับพื้นที่ตรงเนี้ยตรงแบบว่าเจแปนทาวน์อ่ะคือเป็นพื้นที่ที่แบบอยู่นอกตัวเมืองของเซาเปาโลก็คือไม่ได้อยู่ใจกลางเมืองอย่างที่เราไปเที่ยวเมื่อวานในโซนที่แบบมีโบสถ์หรืออะไรแบบนี้อันนั้นคือใจกลางเมืองแต่ว่า500 ปีที่แล้วอ่ะบริเวณตรงเนี้ยลิเบอร์ดาเนี่ยคือเป็นบริเวณเหมือนแบบนอกตัวเมืองของเซาเปาโล Perfect. The place is called Liberdade, indeed. Liberdade means something like liberty, because there was a fountain here called the Fountain of Freedom that was actually put in somewhere else in the city when the first emperor of Brazil, Pedro I, abdicated to the second emperor of Brazil. This was celebrated as the Day of Freedom. The fountain was made because of that. And this Which fountain?
the fountain is not existing anymore, but was called the Fountain of Freedom. This fountain was moved from a square to this square after that, and it gave the name to the square. Okay, so this is why actually this area is called Liberdade, and there is also Liberdade Avenue and the Liberdade Square. Okay. However, there were other people living in this place before the Japanese came. We will talk about Japanese later. When Japanese arrived, Japanese started migrating to Brazil in 1908. Okay, but before than that, since this place was outside the city of São Paulo, there were actually other population living in this area. The statue that is over here. นี่ไงรูปปั้นที่เราเดินผ่านแต่เราไม่แน่ใจว่าคืออะไรก็เลยยังไม่กล้าเล่าให้ทุกคนฟังนะคะก็คือคุณจิวเลียโน่เนี่ยเขาเล่าว่าแบบว่ารูปปั้นเนี้ยก็คือแสดงถึงว่าก่อนที่คนญี่ปุ่นจะเข้ามาอพยพมาอยู่ย่านนี้เนี่ยเคยมีประชากรคนอื่นน่ะอยู่มาก่อนนั่นก็คือเป็นรูปปั้นตัวแทนของประชากรที่เคยอยู่มาก่อนหน้านี้ของคนญี่ปุ่นThis statue is representing a real person. It's called Deolinda Madre or Eunice. She have name. Yes, imagine like she was a priestess, like she had a temple. Okay, so the temple that Deolinda has was located 4 or 5 blocks down there to the left. And it's like the first or kind of the first school of samba of the city of São Paulo. Okay, so before the Japanese were here and also during the presence of Japanese here, there was a very strong Brazilian or Afro-Brazilian culture in this place. Okay. So it's important that you know this because if you're visiting the city center and you're coming here, you can understand that this is a place that today is important, is historical for Asian population, not just Japanese, but we had different, let's say, populations or ethnicities living in this place. So Can this I is always, ask, like, yes. do they have Thai people here? Do they have Thai people?มีคนไทยไหม I know they have Thai restaurants. Really? Yeah, but I'm not sure about Thai people. We can sew around. We can see if we can see something around. Okay, alright. คือเราถามว่าตรงเนี้ยมันกลายเป็นที่ท่องเที่ยวไหมเพราะว่าดูแบบว่ามีแต่นักท่องเที่ยวมาทุกคนเก็ตปะมันเป็นคนญี่ปุ่นอยู่จริงๆเปล่าวะคุณจูเลียโน่เขาก็บอกว่ามันมีคนอยู่แต่มันก็เป็นเหลือแค่แบบคนที่แบบอายุสูงแบบ70-80บวกๆอะไรแบบนี้ที่แบบว่าเขามีที่ดินมีอพาร์ตเมนต์ของเขาอยู่ตรงนี้ก็คือยังอยู่แต่ว่าถ้าคนรุ่นใหม่ๆอ่ะตอนเนี้ยเขาก็กระจายไปทั่วบราซิลเลยเพราะว่าตอนเนี้ยเหมือนเขาเหมือนเป็นประชากรของคนบราซิลไปแล้วคือเขาไม่ใช่คนแบบคนนอกขนาดนั้นคือเขาก็แบบไปตั้งหลักถิ่นฐานเพราะว่าเป็น100 ปีทุกคนคือแบบมันนานมากๆคนเขาก็กระจายกันไปทั่วประเทศนะคะอุ้ย very Japanese This is no it's a Chinese good shop actually. They sell different kind of products, Chinese and Japanese. When you enter inside, you can see they sell knives, for example, or things for decoration of home. You know, this kind of thing. ก่อนที่เราจะไปเดี๋ยวเขาจะพาไปที่หนึ่งก่อนให้เราไปดูบางอย่างแล้วก็ก่อนที่เราจะเข้าไปในชุมชนคนญี่ปุ่นนะคะดูดิมีแต่แบบอันนี้ภาษาไม่รู้ญี่ปุ่นหรือจีนเริ่มน่าจะญี่ปุ่นอยู่นะเริ่มแยกไม่ออกละแต่เขาก็บอกว่าแบบจริงๆตอนนี้มันไม่ใช่แค่ญี่ปุ่นแล้วมันกลายเป็นแบบว่าชุมชนของคนเอเชียที่บราซิลเลยว่ามีหลายๆประเทศก็เข้ามาอยู่แล้วนะคะ They go this way. เฮ้ยมีเสาหลักมาด้วยเว้ย This is the place that I wanted to show you because this is under reconstruction. It's a church. This was the chapel of Our Lady of the Souls of the Afflicted. โอ้เขาบอกว่านี้คือหนึ่งในโบสถ์ที่เก่าแก่ที่สุดละกันที่เราจะหาได้ในตรงนี้เนาะแล้วก็ Can I see closer? Absolutely, you must. คือเขาบอกประมาณว่าก่อนที่มันจะเป็นชุมชนญี่ปุ่นเนาะเขาบอกให้เรามาดูก่อนเพราะว่าที่เราเล่าไปมันคือเหมือนแบบเป็นเหมือนแบบลานประหารใช่ไหมข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นเหมือนแบบหลุมฝังศพต่างๆมากมายนะคะเคยมาอยู่ตรงนี้อ๋อนี่ไง This is a story. This is a story that the association that is taking care of the chapel wanted to make it clear while they are doing the chapel because there is also a popular story and a popular legend that remembers the execution of one person called Francisco de Chagas, also known as Chaguinhas, who was a military that was executed by the Crown of Portugal in 1821. Is what we remember as the last execution here in the city of São Paulo in the area of Liberdade. เป็นภาพผนังนะคะที่อธิบายถึงที่มาที่ไปของโบสถ์นี้ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือจะเป็นเรื่องราวที่เราเล่าให้ฟังว่าแบบมีเป็นแบบเรื่องราวของกับการประหารเขาไม่ได้ปกปิดเลยเนาะคือเขาก็เล่าความเป็นจริงว่าเมื่อก่อนเขาทำอะไรยังไงเขาก็เล่าไว้แล้วเขาก็ส่งต่อมาจนถึงเป็นปัจจุบันที่เป็นเหมือนแบบนี่คนรุ่นใหม่เข้ามาโอเคทุกคนตอนนี้ถ้าเราเลี้ยวไปทางด้านนี้นะคะเราก็จะเข้าสู่ชุมชนคนญี่ปุ่นแล้วนะก็นี่คุณจูเลียโน่กำลังพาเราเข้าไปนะคะตอนนี้อาจจะมี
ฝนปลอยๆอยู่บ้างนะเราก็จะเห็นว่านี่มีมินิโซแล้วก็มี You're asking me cosplay Sogo Plaza Yeah, Sogo and all these Plaza. galleries, they're all here. Okay, so it's very common cosplay shop. This is what people come for galleries, to do in galleries. Usually you can get a lot of electronic stuffs at the entrance of the galleries, but then if you enter more, you will see other shops like anime shops or cosplays or things like that. This one, for example, is called Ikezaki. Ikezaki This is 9 floors of cosmetics. 9 floors 9 floors of cosmetic cosmetics. They all 9 sell ชั้น cosmetics. เครื่องสำอางโอเค so we gonna entry to Sogo Plaza Yes. โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปในโซโกะพลาซ่านะคะ คือเขาบอกว่านี่คืออากิฮาบาระของบราซิลเลย แล้วเรานะคะก็เดินทางมาถึงย่านโซโกะพลาซ่าค่ะ ห้างหลักของย่านนี้เลยนะ แต่พอเดินเข้ามาจริงๆแล้วเนี่ยกลับพบว่าไม่ได้มีแค่อนิเมะหรือมังงะอย่างที่เราเห็นในรีวิวค่ะ แต่กลับกลายว่าเป็นสินค้าจีนซะส่วนใหญ่นะ แล้วก็มีทั้งเคป๊อปศิลปินเกาหลีเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะค่ะทำให้เห็นเลยว่าที่นี่เนี่ยไม่ได้มีบทบาทแค่ญี่ปุ่นเท่านั้น แต่น่าจะเรียกว่าเป็นแหล่งรวมของจากเอเชียเลยก็ว่าได้นะ แต่ว่าที่พีคค่ะทุกคนคือเราบอกว่าเห็นเกาหลีเห็นจีนใช่ไหมแต่เราไม่คิดว่ามันจะมีของไทยในบราซิลด้วยอ่ะให้ถ่ายอะไร Oh my god boy love It's crazy It's boy love from Thailand It's all Seriously? from Thailand Seriously เชี่ยเนี่ยทุกคนเขาบอกแล้วว่าคนที่นี่เขาแบบ I never know about it. บ้ามาก because for Thai people we have like a boy love story Okay, like okay, a lot okay. of movie and series and I heard that Brazil they love like Thai series Oh, about yeah, I didn't boy know love. that. I But didn't I know didn't know this have like a whole place of If they have an about- old place for this, it means that there are many people here coming for buying this, that they know about it, you know. Otherwise, they wouldn't have it, you know. Oh my Like there God. is a. Oh my god A girl from nowhere ซีรีส์ใหม่ ในวันที่เราถ่ายทำอะคือวันที่ซีรีส์นี้เพิ่งประกาศได้เมื่อเดือนที่แล้ว และที่บราซิลมีโปสเตอร์ขายแล้วค่ะ เวอร์ป่ะ ขอดูซิว่ามีนี่ A girl from nowhere นี่เห็นป่ะ นี่ Oh my god Oh my god อิงฟ้ากับชาร์ลอตอิงฟ้า Oh my god Oh my god มีมากกว่าบ้านเราอีกมั้งเนี่ย This is telling you that they were playing in August Oh, they 2025. So they were here. were here This is what I can see from this. Yeah because it say like in Sao Paulo That's right, in São Paulo, and then it says อ๋อนี่คือ 30th of August โปสเตอร์ที่แบบมีการจัดแฟนมิตหรือไม่แน่เนี่ยแฟนมิทติ้ง Ah, first this is fan the meeting first fan meeting. Yes. Yeah. Yes. แล้วฉันก็คือแหละเป็นสายเกิร์ลเลิฟฉันก็คือตามโอ้ my god มีหมดเลยนี่บ้ามาก โอ้ my god โอ้ยภูมิใจว่ะ เกินเบอร์มาก I'm proud of my country Do you want to see more? Yeah let's go แกฉันรู้สึกเป็นครั้งแรกที่เราภูมิใจในแบบผลการประเทศไทย คือมันดังเรื่องแบบ LGBT มากอะซึ่งมันควรจะแบบไปได้ดันได้แบบแค่มันคือครึ่งโลกอะแต่ที่บอกว่าญี่ปุ่นกับบราซิลมันไกลมาก ไทยกับบราซิลก็ไกลมาก แต่ว่าเรื่องพวกเนี้ยมันมาถึงแบบซีกโลกหนึ่งแล้วแบบมันมีแม้กระทั่งแบบขายของแบบที่ระลึกของศิลปินไทยอะตอนนี้คือมันปิดหมดเลยทุกคนเพราะว่าเรามาเช้าอยู่นะคะคือมันห้างเพิ่งเปิดแต่ก็9 โมงครึ่งแล้วนะแต่เขาบอกว่าเดี๋ยวมันจะเปิดกว่านี้ตอนแบบบ่ายๆช็อปหลายๆช็อปเนี่ยมันไม่ใช่แบบแบ่งว่านี่คือช็อปของญี่ปุ่นของเกาหลีคือบางทีมันจะมิกซ์แบบว่าผสมผสานกันหมดเลยอย่างเช่นอันนี้ก็คือแบบบราซิลมากๆเห็นป่ะแบบมีเต้นแซมบ้ามีแบบของดั้งเดิมของบราซิลหันกลับมาก็คือมีความเป็นมังกรจีนพระช้างไทยและข้างล่างก็คือขันทิเบตบอกแล้วมันมี mixed culture Yes. Sadly about Brazil. Okay, Brazil is mixing any culture all together. every We culture don't separate cultures between each other. That's the idea. Okay. It's very typical of Brazil to taking things from different cultures and mixing it. นี่ also figure การ์ตูนต่างๆมากมายทั้งยูกินารูโตะก็มาคือความพีคตอนนี้ก็คือคุณพี่ไกด์ของเรานะคะเขาพาเรามาย่านนี้แล้วก็ให้เรายืนฟังเสียงบางอย่างที่มันกึกก้องไปทั่วทั้งซอยที่มันดังมาจากบริเวณนั้น
นั่นคือเขาบอกว่าข้างบนในอาคารนั้นนะคะชั้นบนนั้นมีเหมือนคอมมูนิตี้คนญี่ปุ่นที่เขาจะออกมาร้องเพลงเก่าแบบว่ามันก็จะดังแบบเนี้ยทั้งวัน That's cute You can hear that, right? Yeah, I can hear it. It's nice. ดูดิแล้วก็จะเป็นเสียงคนป้าร้องเพลงญี่ปุ่นแบบโอ้ชูดูมันเพลงโบราณอะแล้วก็ดังไปทั่วทั้งซอยอ๋อและขณะนี้หลังจากที่เราเดินมาออกจากย่านญี่ปุ่นนะคะแต่ว่าเราก็จะมาเห็นอะไรคะคือวัดพุทธแบบเซนซึ่งวัดนี้เขาก็ไม่ได้เปิดให้แบบว่าคนข้างนอกเข้าไปแต่ว่าถ้าเราจะเข้าไปจริงๆก็สามารถแบบเข้าไปตรงนู้นแล้วก็แบบขออนุญาตอะไรเข้าไปได้แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะแบบเป็นแบบว่าวัดปิดนิดนึงแล้วก็เป็นวัดแบบดูดิภาษาญี่ปุ่นหมดเลยเนอะก็เดี๋ยวเราจากนี้นะคะเราก็จะไปกันที่พิพิธภัณฑ์มิวเซียมแล้วกันที่เขาเป็นแบบว่าพิพิธภัณฑ์ที่เล่าเกี่ยวกับความเป็นมาของญี่ปุ่นที่บราซิลโดยเฉพาะเนอะซึ่งอย่างที่เราบอกไปว่าเฮ้ยตอนที่เขาย้ายเข้ามาเขามีทั้งโบชัวมีทั้งแบบใบปลิวว่าแบบเฮ้ยย้ายมาอยู่ที่นี่สิชีวิตจะดีมากขึ้นนะเราจะแบบเอาเงินกลับไปที่บ้านเราอะไรอย่างนี้เดี๋ยวเราไปดูความเป็นจริงกันว่าเมื่อคนญี่ปุ่นย้ายมาอยู่ที่นี่ในอดีตที่เขาย้ายเข้ามาเนี่ยชีวิตจริงๆแล้วนั้นเป็นยังไงก็เดี๋ยวให้คุณจูเลียโน่นะคะพาไปถ้ามองจากลูกโลกจริงๆเนี่ยญี่ปุ่นกับบราซิลเนี่ยแทบจะอยู่คนละซีกโลกกันเลยค่ะแล้วคนญี่ปุ่นในอดีตเดินทางข้ามโลกมาที่นี่ซึ่งเส้นทางของเขานะคะน่าสนใจมากๆเลยค่ะก็คือเขาเริ่มจากประเทศญี่ปุ่นใช่ไหมล่องเรือข้ามมหาสมุทรแปซิฟิกมาแวะที่ฮาวายค่ะก่อนที่พวกเขานะคะจะเดินทางมาต่อกันที่อเมริกาค่ะทุกคนแล้วก็ค่อยๆมาตามชายฝั่งลาตินอเมริกาอย่างเปรูจนถึงในปี 1908 เนี่ยชาวญี่ปุ่นกลุ่มแรกนะคะก็มาถึงบราซิลค่ะแล้วก็เข้ามาทำงานในไร่กาแฟในรัฐเซาเปาโลนั่นเองนั่นจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นนะคะที่มีคนญี่ปุ่นในบราซิลซึ่งถูกเรียกว่านิเคอิค่ะแต่พอเข้าสู่ช่วงสงครามโลกครั้งที่2ใช่ไหมบราซิลกับญี่ปุ่นอยู่คนละฝ่ายกันค่ะทำให้คนญี่ปุ่นในบราซิลเนี่ยต้องเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงไม่น้อยเลยค่ะทุกคนและพอสงครามจบลงนะคะลูกหลานของพวกเขาเนี่ยก็ค่อยๆฟื้นตัวใช่ไหมเข้าเมืองบ้างเปิดร้านทำธุรกิจบ้างแล้วก็สร้างชุมชนขึ้นมาจนกลายเป็นชุมชนญี่ปุ่นนอกประเทศที่ใหญ่ที่สุดจนทุกวันนี้โอเคตอนนี้เราก็เข้ามาในมิวเซียมแล้วนะคะทุกคนเข้ามาเขาก็จะเขียนนะว่าแบบว่า Japanese นกบราซิลประมาณนี้ซึ่งเป็นภาษาโปรตุเกสหมดเลยนะคะแล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นแปลเป็นภาษาญี่ปุ่นเนอะนี่เป็นเหมือนแบบหินนะแล้วก็สามารถซื้อตั๋วได้ตรงนี้นะคะก็จะมีแบบโปรตุเกสแล้วก็มีภาษาอังกฤษแล้วก็ญี่ปุ่นด้วยนะแต่ว่าตอนเนี้ยฉันรู้สึกเก่งมากเพราะว่าเราติดต่อเข้ามาขอถ่ายทำแล้วแหละเขาก็เลยมีทีมงานมาแบบเดินตามนะคะทุกคน Please, you're free to enter. โอเคตอนนี้เราเข้ามาในพิพิธภัณฑ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งก่อนที่เราจะไปเมื่อกี้นี้ตอนที่เราไปทำเรื่องขอถ่ายทำใช่ปะเราไปเจอสิ่งนี้มาพี่จูเลียโนให้เรานะคะก็คืออันนี้มันเป็นเหมือนแบบหนังสือพิมพ์ภาษาญี่ปุ่นที่ไม่ใช่หนังสือพิมพ์อัปเดตข่าวสารของญี่ปุ่นแต่เป็นหนังสือพิมพ์ของบราซิลในภาษาญี่ปุ่นเพราะว่าสำหรับแบบคนเก่าคนแก่ที่แบบไม่ได้แบบฟังภาษาโปรตุเกสออกอะไรแบบนี้ที่แบบว่ายังพูดภาษาพูดอ่านภาษาโปรตุเกสไม่ได้เลยที่เป็นคนญี่ปุ่นเดิมๆเขาจะได้ตามข่าวสารที่บราซิลได้ในภาษาญี่ปุ่นนะคะซึ่งอันนี้เขาก็จะแบบเป็นเหมือนแบบให้เราลง QR code เอาไว้เพื่อรับข่าวสารภาษาญี่ปุ่นบราซิลนิปโปเก๋มากโอเคในพิพิธภัณฑ์เนี่ยมันจะเล่าเกี่ยวกับการอพยพของคนญี่ปุ่นโดยเฉพาะเลยก็คือจะเล่าเขามาทำยังไงมาได้ยังไงในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะคือไม่ใช่เล่าแค่แบบญี่ปุ่นคืออะไรแบบนี้นะคือเล่าเกี่ยวกับความเป็นมามันแบบให้คนที่เป็นคนญี่ปุ่นที่โตมาที่เนี่ยจะได้รู้ว่าเอ้ยฉันมายังไงมันอารมณ์แบบคนจีนอย่างเราใช่ไหมนั่งเรือสำเภามาที่ไทยแล้วก็มีเรื่องราวแบบเอ้ยคนจีนแต้จิ๋วย้ายมายังไงแต่นี่คือเป็นแบบเรื่องราวของเขาเนอะก็คือคนญี่ปุ่นนั่งเรือมาที่บราซิลเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วเป็นยังไงแล้วก็ด้านนี้นะคะก็จะเป็นเหมือนเป็นภาพรวมของประเทศญี่ปุ่นว่าแบบญี่ปุ่นเขาเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงมีสมัยอะไรบ้างนู่นนี่นั่นเพื่อที่จะให้คนที่มาเยี่ยมชมเนี่ยก็คือบางส่วนแล้วก็ส่วนใหญ่ก็คือคนบราซิลจะได้เข้าใจว่าญี่ปุ่นเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงก็คือบริเวณนี้เสื้อผ้าที่อ่านม้ามีดาบซามูไร
This is just telling you Brazil is not the only place that Japanese came at that time. So basically at the same time it's telling you the first Japanese that left Japan and migrated to the west, let's say, to the Americas, went to Hawaii in 1868. What is that Hawaii. country? Yeah. Hawaii. Yes, Hawaii. So basically from Japan they went to Hawaii, then after that to United States. อ้าวเหรอ Then they went to Peru, where we have the second biggest Oh. population, and then Brazil. อ้าวเหรอถ้าที่เราเข้าใจคือเขาน่าจะมาจากญี่ปุ่นแล้วก็มาตรงอินเดียนั่งล่องเรือมาผ่านแบบแอฟริกาแล้วก็ผ่านแบบแอตแลนติกใช่ปะไม่ใช่ คือเขามาจากฝั่งเนี่ยอันนี้คือสมมตินี่คือประเทศไทยเนาะที่เราเห็นแล้วก็นี่แผ่นดินจีนแล้วก็นี่คือญี่ปุ่นเขามาตรงนี้ปึ้งแล้วก็ผ่านมาที่ฮาวายในปี 1868 แล้วก็ผ่านจากฮาวายก็มาอยู่ที่อเมริกาในปี 1888 พออยู่อเมริกาเสร็จเขาก็เริ่มโยกย้ายมาอยู่ที่เปรูนะฮะมาในปี 1899 แล้วก็ค่อยย้ายมาอยู่บราซิลในปี 1908 ก็คือ100 ปีที่แล้วโอ้ There is one thing that we consider the beginning of Japanese migration. It's with the arrival of the boat called Kasato Maru. คาซาโตมารุ This is the first boat that officially took 781 Japanese to Sao Paulo. 781 คนที่เป็นเรือที่ขนย้ายคนญี่ปุ่นมาที่เซาเปาโล 1908 เนี่ยคือปีที่ญี่ปุ่นเนี่ยย้ายเข้ามาที่บราซิลแบบที่เซาเปาโลอย่างเป็นทางการ แต่ว่าจริงๆแล้วก่อนหน้านั้นนะก็มีกลุ่มคนญี่ปุ่นแบบว่ากลุ่มเล็กๆย้ายมาอยู่ก่อนหน้าแล้ว แต่ว่าถ้าเป็นออฟฟิเชียลที่แบบหลายร้อยคนอะที่เป็นครั้งแรกเลยอะก็คือกลุ่มเรือคาซาโตะมารุนะคะก็คือกลุ่มนี้And even before 1895, so at least 10 years, 13 years before then these migrants arrived, they were signing a treaty of free commerce and navigation and friendship between Brazil and Japan. ก็คือ So เป็น this is all the political background that made it possible later to happen. อ๋อก็คือเป็นเหมือนทางการเมืองแล้วเนี่ยบราซิลกับเจแปนเนี่ยก็เป็นเหมือนแบบเพื่อนแบบเป็นความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมันก็เลยแบบมีความเชื่อมโยงที่คนแบบย้ายเข้ามาอะไรประมาณนี้บุคคลคนนี้นะคะขึ้นที่ชื่อว่าเรียวมิซุโนะเนี่ยก็คือคนที่เข้ามาสำรวจที่บราซิลก่อนว่าเฮ้ยที่นี่มันควรแบบมี potential มีความเป็นไปได้ไหมที่คนของเราจะเข้าย้ายมาอยู่ที่บราซิลอะไรเงี้ยคือคนนี้เขามาสำรวจก่อนแล้วพอเห็น potential ว่าอ๋อมันสามารถมาอยู่ได้นะก็เลยขนย้ายคนเข้ามานะคะแล้วก็มีรูปปั้นคุณมิซุโนะอยู่ตรงนี้ด้วย This is the years or his birthday Yes, he was born in 1859 อ๋อ and เกิ he ด died เขา in 1851. ทุกท่านมาดูเรือที่คนญี่ปุ่นที่เราบอกว่าเป็นเรือลำแรกที่ขนคนเข้ามาที่บราซิลกันนี่ แกมันดู it look like a Titanic it look like very luxury Yes, it's true. มันดูแบบ It's หรู true. หรามากอะ It probably wasn't that luxury for them to travel inside the boat. Many people, this is also for Italians, many migrants that came to Brazil would stay probably in the lower side of the boats. These trips were actually very heavy to do, and they were suffering while they were It's doing not that like we think like luxury like No, it's enjoy not. Maybe some part of it, maybe diplomatics or people that were kind, they would have better cabins on the top. But traveling in these boats was actually not a nice experience. เอาจริงๆป่ะคือถ้าคนที่ดูคลิปนี้อยู่ใครเป็นเชื้อชาติจีนบ้างใครเป็นคนจีนบ้าง คือเราเป็นหนึ่งในชาวแต้จิ๋วนะคะที่อาม่าอากงเนี่ยก็คือนั่งเรือสำเภามาเนาะมาปักหลักอยู่ที่ประเทศไทยอะไรแบบนี้คือถ้าเราได้เห็นว่าสมัยนั้นอาม่าอากงมีเรือสำเภาหน้าตาแบบไหนวะก่อนจะมาถึงประเทศไทยก็คงจะดี แต่ว่าอันนี้คือเขามีเก็บเอาไว้เป็นตัวอย่างหมดเลยว่าเฮ้ยบรรพบุรุษเรามาด้วยอะไรหน้าตาเป็นยังไงเก๋นะเจ๋งเหมือนกันนะเนี่ยแผนที่ญี่ปุ่นอันนี้นะคะเขาบอกจำนวนคนในแต่ละจังหวัดภูมิภาคของญี่ปุ่นอ่ะมีกี่คนที่ย้ายมาอยู่ที่บราซิลและสิ่งที่น่าสนใจก็คือฮอกไกโด 16,000 คนนี่มาดูโตเกียวกันว่าคนโตเกียวแบบคนเมืองหลวงอ่ะย้ายมาอยู่ที่บราซิลกี่คน 7,000 คน 7,000 even in the capital city Yes, this is true. But also, I was looking. Hokkaido migration is famous, but I never know. For example, there are many คุ people. มาโมโตะ Yes. นี่คุมาโมโตะเมืองที่เป็นหมีดำแก้มแดงอ่ะ
นี่คือเมืองที่คนน่าจะย้ายมาเยอะที่สุดในญี่ปุ่นนะก็คือจากที่ดูนะคะก็คือ 23,000 คนแล้วก็ถ้าดูที่โอกินาวานะ Okinawa also, โอ้ yes. 19,000 คนย้ายเข้ามา ซึ่งถ้าดูเป็นตัวเลขคนย้ายเข้ามาในสมัยนั้นนะก็คือ 243,000 คนที่ย้ายมาอยู่ที่บราซิล You have Wow. better explained here, Oh. so you will see all the origin of migration. Uh-huh. And here is from when they started, so 1908 is the first year of migration. You see that between 1932 and 1933, they had the biggest amount of Yeah. Japanese arriving to Brazil, and you see that there are no Japanese arriving in this period. Because it's the World War Yes, II 1942, declaration of war against the Axis, which was Yeah. Japan, Italy, and Germany, and this literally interrupts migration from Japan for almost 10 years. เราก็จะเห็นว่าคนเขาก็เริ่มย้ายมานิดหน่อยจนถึงขั้นแบบมีปีหนึ่งก็คือปี 1933 ถึง 1934 ก็คือคนญี่ปุ่นย้ายมาอยู่เยอะมาก แต่มันจะมีแกลบหนึ่งก็คือแกลบนี้นะคะที่ไม่มีใครย้ายมาอยู่เลย เพราะว่ามันคือช่วงสงครามโลกครั้งที่2ทุกคนนี่1941แล้ว1942ก็คือจุดที่แบบเขาแบบไม่ได้แบบรับคนเข้ามาหรือเดินทางเข้าออกอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันคือในช่วงสงครามพอสงครามจบลงนะคะก็เป็นในช่วงแบบวัน I don't know. One people. Yes, one person. หนึ่งคนคนนั้นคือใคร คน who is This that? might be the only person that was officially registered, but you don't have to imagine that it never happened that someone wouldn't come, maybe off records, but this will be the only one that was registered. Yes, it means that maybe in the port of Santos, which is where most people were arriving, they have one paper with one record of one person from that year. ก็คืออันเนี้ยคือน่าจะเป็นแค่แบบ1คนที่ลงทะเบียนเข้ามาว่าฉันย้ายเข้ามาในบราซิลนะในปี 1950แล้วก็คือหลังสงครามโลกนะคะ1 คนท้วน ก็คือเมื่อกี้เราสงสัยอย่างหนึ่งก็คือเมื่อกี้มันมีเล่าแบบว่าในช่วงสงครามโลกมันแบบมีการหยุดไปใช่ป่ะแล้วก็ลองสงสัยว่าในช่วงสงครามโลกอะบราซิลและคนญี่ปุ่นเนี่ยเหมือนเขาอยู่คนละฝ่ายเนาะมันจะมีฝ่ายอาสักกับฝ่ายสมรรถมิตรใช่ไหมซึ่งเขาอยู่คนละฝ่ายกันแล้วก็สงสัยว่าแล้วคนที่ญี่ปุ่นที่อยู่ที่บราซิลในช่วงสงครามโลกที่มีความขัดแย้งในเรื่องของสงครามค่อนข้างมากแล้วอยู่คนละฝ่ายกันอีกคนญี่ปุ่นในช่วงนั้นอะเป็นยังไงซึ่งคุณจูเลียโนบอกว่าเดี๋ยวชั้นบนจะมีเล่าเกี่ยวกับเรื่องเนี้ยแบบเน้นๆเลยก็เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันค่ะและนี่ก็คือจุดเริ่มต้นพอคนญี่ปุ่นย้ายเข้ามาเรามาดูกันค่ะว่าชีวิตที่เขาบอกว่าเราจะมาเริ่มต้นใหม่สร้างชีวิตใหม่ๆโอกาสใหม่ๆที่บราซิลนั้นของจริงหน้าตาเป็นยังไงชื่อดึง so this is their house This is a house, it's a reproduction of a house. นี่คือบ้านของคนเกษตรกรคนญี่ปุ่นที่ย้ายมาอยู่บราซิลในสมัยนั้นในช่วงแรกนะคะที่เขาก็ต้องไปอยู่แบบในฟาร์มทำการเกษตรอะไรแบบนี้เนาะดูดิดูเป็นชีวิตที่แตกต่างจากญี่ปุ่นไหมฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่แบบมันก็แบบ100 ปีที่แล้วเนาะโอ้ Nice, right? เฮ้ยมันเหมือนเป็นบ้านบนดอยบ้านเราเหมือนกันนะแบบเป็นแบบเครื่องแบบปั้นดินเผาเขาเรียกอะไรตรงนี้ขึ้นมาเพื่อทำความร้อนจากไฟเนาะโอ้ and this is the bedroom Yes. แกมันเหมือนบ้านคนไทยต่างจังหวัดบ้านเรามากเลยอะมีเกียร์ด้วยมีเกียร์แล้วก็นอนเหมือนแบบบนเสื่อทาทามิเหมือนเดิมนอนแบบบนเสื่อเอาจริงๆใกล้เคียงกับบ้านเรามาก so who are they These are the emperor and the empress of Japan. เอาเหรอ Of the time that this Oh. reconstruction is represented. Okay, so this would be of 1890s, 1910. อ๋อ อันนี้เป็นรูปราชวงศ์ของคนญี่ปุ่นในสมัยนั้นเนอะถ้าสังเกตง่ายๆคือภาพรวมอาจจะดูแบบเป็นญี่ปุ่นใช่ไหมแต่ด้วยความที่เป็นญี่ปุ่นที่มาอยู่ที่บราซิลเราก็จะเห็นเหมือนแบบของบางอย่างที่เป็นของบราซิล อันนี้คือแบรนด์ของบราซิลสมัยก่อนเนาะก็คือเหมือนบ้านเราที่แบบเอากระป๋องกระแป๋งยี่ห้ออื่นเอามาใช้แบบว่าทำอย่างอื่นลองน้ำอะไรแบบนี้อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบเอายี่ห้อของบราซิลเอามาใช้ทำอาหารเหมือนกันอะไรประมาณนี้ This is a coffee grinder, for example. It's for you to make the coffee powder before you do coffee. นี่อันนี้เครื่องทำกาแฟนะคะทุกคน so what this is like anaconda letter Looks like, but I'm It trying to look like- understand. Yeah, but I'm not sure honestly. They don't. It's not written anywhere. มีหนังงูแบบ
It looks like a big snake. Yeah very big I thought it could be a crocodile, but that would be too much for the crocodile. So maybe it's a big snake, like an อนาคอนดาบราซิลคืออะไรคะ มีป่าอเมซอนแล้วป่าอเมซอนมีอะไรคะ งูอนาคอนดาเราก็เลยแบบใช่หรือเปล่า เพราะว่าหนังมันใหญ่มากนะเว้ยเอาดีๆอ๋อนี่ไง The Boshua This is very famous. โบชัวที่โปรโมทขายคนญี่ปุ่นในสมัยนั้นว่า นี่คือโอกาสใหม่ของเราที่เราจะต้องมาตั้งชีวิตใหม่ที่บราซิล These are the same emperor and empress that we saw inside the house, and here you can see that they are, you know, what you were basically keeping the imperial document edict and the pictures of the emperor. ในสมัยสงครามโลกครั้งที่2อะทุกคนคุณต้องเรียนภาพว่าความคิดของแต่ละคนอะมันอยู่คนละแบบใช่ไหมทั้งแบบทั้งโลกอะซึ่งญี่ปุ่นก็ประกาศตัวว่าอยู่อีกฝั่งหนึ่งบราซิลก็บอกประกาศตัวอยู่ฝั่งหนึ่งแล้วในขณะเดียวกันบราซิลก็โดนระเบิดจากการสงครามต่างๆจากฝ่ายตรงข้ามอะไรแบบเนี้ยเขาก็เลยบอกว่าในสมัยนั้นอะคนญี่ปุ่นที่อยู่ที่บราซิลอะถึงขั้นต้องแบบหลบแบบไม่สามารถบอกคนอื่นได้ว่าฉันคือคนญี่ปุ่นแบบว่าบางทีบางคนถึงขั้นแบบปลอมตัวเป็นคนจีนแบบคือเราแบบว่าหลบตัวเองว่าฉันแบบไม่ได้มาจากญี่ปุ่นนะเพราะว่าจะมีบางคนที่แบบหัวรุนแรงทำร้ายคนที่อยู่ทำร้ายคนญี่ปุ่นที่อยู่ที่บราซิลอะไรแบบเนี้ยเขาก็เลยแบบกลัวกันแล้วบางทีก็แบบว่าโดนจับว่าเฮ้ยเป็นสปายหรือเปล่าเป็นแบบทำอะไรให้กับญี่ปุ่นหรือเปล่าก็อาจจะแบบโดนแบบไปขังได้นู่นนี่นั่นได้ซึ่งในสงครามช่วงนั้นน่ะก็แบบคนญี่ปุ่นก็ต้องแบบอยู่อย่างแบบระแวดระวังเพราะว่ามันก็แบบมีความขัดแย้งที่แบบค่อนข้างเซนซิทีฟมากๆเนอะแล้วก็เขาบอกว่าเมื่อกี้คุณจูเนโน่ก็บอกว่าและในขณะเดียวกันไม่ใช่แค่คนญี่ปุ่นกับคนบราซิลที่มีปัญหากันในช่วงสงครามโลกคนญี่ปุ่นด้วยกันเองก็มีปัญหากันคือเขาเล่าประมาณว่าคนญี่ปุ่นตอนที่สงครามโลกได้จบลงเนาะทุกคนก็รู้ว่าญี่ปุ่นแพ้หลังจากที่ฮิโรชิมานางาซากิโดนระเบิดปึ้งก็คือประกาศเลยก็คือจบอย่างเป็นทางการแล้วญี่ปุ่นก็แพ้อย่างเป็นทางการใช่ไหมแต่ว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยที่บราซิลก็จะมีคนญี่ปุ่นอยู่2กลุ่มที่ฉันเชื่อว่าญี่ปุ่นอะแพ้สงครามจริงๆกับคนที่ไม่ยอมรับว่าญี่ปุ่นนั้นแพ้สงครามจริงๆก็ทำให้2กลุ่มนี้ที่บราซิลอะทะเลาะกันแบบมีการแบบใช้ความรุนแรงกันเกิดขึ้นที่บราซิลเหมือนกันอะไรแบบนี้นั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนญี่ปุ่นที่อยู่ที่บราซิลในช่วงเวลานั้นนั่นเองพอเราขึ้นมาชั้น3นะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับอะไรฮะ1958จนถึง current day ก็คือปัจจุบันญี่ปุ่นตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างหลังจากที่เราได้ผ่านเรื่องราวมาตลอด2ชั้นเขาก็จะถึงชั้นปัจจุบันแล้วว่าตอนนี้ญี่ปุ่นส่งผลกระทบอะไรที่บราซิลเปลี่ยนไปยังไงบ้าง Thank you และในปัจจุบันก็จะเป็นเรื่องราวที่เล่าเกี่ยวกับว่าและคนบราซิลที่เป็นเชื้อชายคนญี่ปุ่นปัจจุบันเนี่ยเขาเป็นอยู่ยังไงบ้างอันนี้คือในนามของคนประเทศบราซิลนะที่เขาแบบไปแข่งอะไรเทควันโดไปแข่งแบบใช่ไหมน่าจะเทควันโดเนาะไปแข่งแบบเบสบอลอะไรแบบนี้เนอะเพราะว่าที่บราซิลเนี่ยเบสบอลไม่ได้ดังมากแต่ที่มันจะดังก็คือเป็นคนเชื้อสายญี่ปุ่นที่เป็นสัญชาติคนบราซิลเนี่ยไปแข่งเบสบอลในนามของบราซิลอะไรประมาณนั้นแล้วก็แบบเขาก็จะเล่าว่าแบบคนเชื้อสายญี่ปุ่นในปัจจุบันเนี่ยทำอะไรให้ประเทศชาติบราซิลบ้างซึ่งอันนึงที่ฉันเห็นอันนี้คือไม่ได้มีในตู้นี้แต่ในช่วงโอลิมปิกที่มีคนสัญชาติบราซิลคนนึงชนะสเก็ตบอร์ดและหล่อมากจะขึ้นรูปให้ท่านผู้นี้คือตอนแรกฉันก็สงสัยว่าเฮ้ยทำไมหน้าตาเหมือนญี่ปุ่นจังวะทำไมคนบราซิลอะไรวะหน้าตาดีจังเลยก็เลยไปกดอะไร follow IG หนังแล้วก็แบบสงสัยว่าทำไมเป็นเชื้อสายบราซิลวะแล้วญี่ปุ่นเกี่ยวอะไรวะนั่นก็คือจุดเริ่มต้นที่เราทำให้เราสงสัยนะว่าแบบบราซิลกับญี่ปุ่นเกี่ยวข้องกันยังไงซึ่งเขาก็คือคนบราซิลที่เป็นเชื้อสายญี่ปุ่นแต่ว่าก็ไปแข่งชิงแชมป์นู่นนี่นั่นในฐานะคนบราซิลเลยแล้วในปัจจุบัน It's more about nowadays pop culture แล้วก็คือ nowadays more or less it's more about the 70s 60s Ultraman อุลตร้าแมนมีนู่นนี่นั่นก็เข้ามาแพร่หลายในบราซิลกันนะฮะอันนี้คือแบบมันน่าจะเก่ามากแล้วเนาะแต่ว่าถ้าปัจจุบันก็แบบเป็นการ์ตูนเรื่องใหม่ๆอะไรนี่การ์ตูนตาหวานก็มาเห็นปะแล้วก็มีคอสเพย์ก็เข้ามาในบ
บราซิลด้วยเช่นกันซึ่งเมื่อกี้คุณจูเลียโนก็บอกว่าคนปัจจุบันอะคนที่เป็นเชื้อสายคนญี่ปุ่นก็แบบไปเป็นหมอไปเป็นวิศวะไปเป็นทำเครื่องบินอะไรก็คือทำหลากหลายอาชีพก็คือเป็นเหมือนชีวิตปกติแบบหนึ่งเลยก็คือมันก็แบบเติบโตผ่านการเวลาเป็น100 ปีเนอะและนี่ก็คือเป็นทั้งหมดทั้งมวลแล้วก็เป็นเซสชั่นสุดท้ายของมิวเซียมที่อธิบายเรื่องราวของคนญี่ปุ่นในบราซิลนะคะก็จบลงด้วยเหล่ารวมกิโมโนนะนี่ and this is come to the end This is good. Yes, exactly. โอเคทุกคนก็จบลงแล้วนะคะกับพิพิธภัณฑ์นี้นะเอาจริงๆนะถ้าใครที่ชอบหรือสงสัยอะสัก2 ชั่วโมงยืนอ่านไปเลยมันแบบมันใหญ่มากนะ3 ชั้นนะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นอันนี้ก็จะมีขายของที่ระลึกต่างๆที่แบบเกี่ยวกับเรื่องราวของคนเชื้อสายญี่ปุ่นในบราซิลนะนี่มีเยอะมาก so where are we gonna go next So next we're gonna have a coffee and dessert. I guess now is the time for it. Let's go take the elevator. โอเคค่ะต่อไปนะคะก่อนที่เราจะจบเรื่องราวของบริเวณชุมชนแห่งนี้ เราจะไปจบกันที่อาหาร เดี๋ยวไปดูกันว่าอาหารนั้นที่นี่กับความเป็นญี่ปุ่นนั้นจะเป็นเยี่ยงไรไปกินกันค่ะหิวละจะเที่ยงละอ๋อ Fica à vontade, viu? thank you Pode pegar quanto quiser. โอเค Também vou pegar um. โอ้ยเขาให้โอริกามิ thank you Muito obrigado. Muito obrigado. thank you Tchau. นี่ก้มหัวใหญ่เลย นี่เป็นไง very Japanese Yes. bow on the way ก้มแล้วก้มอีก The guy was very nice. very nice Polite. very Yes. polite yeah นี่เขาให้กระดาษโอริกามิเขาเดินมาแบบนิ่งๆแล้วก็แบบเอาโอริกามิไหมขอบคุณที่มาเยี่ยมแบบว่ามิวเซียมของเรานะอะไรอย่างงี้น่ารักเก็บเอาละและตอนนี้เราก็ได้ขนมมาแล้วนะคะชูโรส This is the most famous dessert in Brazil. It's one of the most One of the famous most- maybe Japanese pastry in Brazil. It's considered a sort of a Japanese pastry because This is this a Japanese pastry. for us, yes, we believe that it's it's if you go to Japan and you go into Combini, they sell sugrims. It's these little sugrims. For us here in Brazil, this is a reproduction of something that is Japanese. อันนี้คือชูโรส This is ชูโรสของห It's วาน shu, not churros. Shu. อีชู ชู อันนี้คือเมนูชูก็คือเป็นเมนูของหวานที่ดังมากๆในบราซิลไอ้ก็สงสัยว่าแบบแล้วพามากินทำไมวะอยู่ในย่านญี่ปุ่นแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเรื่องราวทั้งหมดนี้คือทุกท่านคะเขาบอกว่าคนบราซิลเชื่อว่าเมนูเนี้ยได้อิทธิพลมาจากญี่ปุ่นเว้ยคือเขาบอกว่าที่ญี่ปุ่นอ่ะมันจะมีเมนูเนื้อของหวานที่ดังมากคือชูครีม very famous in Japan Yes. ซึ่งถึงแม้ว่าชูครีมเนี่ยมันจะมาจากยุโรปฝั่งยุโรปแต่ว่าญี่ปุ่นก็ได้อิทธิพลมาจากยุโรปอีกทีนึงแล้วพอญี่ปุ่นย้ายมาก็ส่งต่อญี่ปุ่นเนี่ยมาถึงบราซิลเขาก็เลยเชื่อว่าเมนูเนี้ยที่มันดังมากๆในบราซิลอ่ะคือหนึ่งในอิทธิพลที่มาจากคนญี่ปุ่นเว้ยที่เขาทำอ่ะคือเขาบอกว่าคนบราซิลอ่ะต้องมาที่ร้านนี้เพื่อมากินเมนูนี้เท่านั้นเพราะสำหรับคนบราซิลอ่ะมันคือของนอกสำหรับบ้านเขาเหมือนอารมณ์แบบเรากินโดนัทเฮ้ยมันคือของต่างประเทศนะอะไรแบบนี้ซึ่งคนในบราซิลเขาก็รู้สึกว่าเมนูชูเนี่ยเป็นเมนูจากต่างประเทศที่คนบราซิลคนท้องถิ่นนะก็จะมากินกันเพื่อแบบได้กินอะไรใหม่ๆอะไรประมาณนี้โอเค let's try Go for it. คาดหวังละแป้งมาแล้วสตรอเบอรี่มาแล้วอ่ะสตรอเบอรี่หล่นThis is fresh and it's made every day. Okay. So fresh. อร่อยมากแล้วข้างในก็จะเป็นแบบเป็นไส้แบบเนี้ยเป็นไส้ครีมข้างในIt's good. I should open it in Thailand You really เอา should. ไปเปิดที่ไทยได้เลยเหมือนข้างนอกเหมือนคุกกี้แต่ว่าข้างในมันจะเป็นแป้งแบบคล้ายๆชูครีมผสมกันแล้วก็กินกับกาแฟสิ่งที่ดังที่สุดในบราซิลนะคะแล้วก็มีรากฐานมาจากเรื่องราวที่เราเล่ามาทั้งหมดแล้วก็ส่งผลให้เป็นกาแฟอันนี้ปัจจุบันไม่รู้เกี่ยวไหมแต่ว่าพอฟังวันนี้เรารู้สึกว่าทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมดเลยว่ะvery good Very good. อร่อยมาก ถือว่าจบได้ดีกับทริปนี้ ส่งท้ายซาเปาโล This
so much for today. Thank you very much for coming, Chloe. It was a pleasure. It's very fun. I'm glad you had a lot of fun. Can you say something to Thai people, like if What they I want can say to Thai people, I can say come to visit us. So we are here in São Paulo, Brazil, right now in the Japanese neighborhood, but in many places in São Paulo, just come to visit us. I'm here waiting for you. เย้ Okay. ถ้าใครสนใจที่อยากจะเจอคุณจูเลียโน่นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งคอนแทคเอาไว้ให้ Absolutely. Maybe they come and like want you to become I'm here. guide you. Absolutely. Absolutely. Thank I'll you be so happy. much. Thank you. Thank you very much. แล้วตอนนี้ here This one? yeah this one thank Thank you for coming. bye bye If you need anything, send a message. Okay, thank Have you. a good time. Bye-bye. Good luck. โอเค Hi Uber ก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ เราก็จะกลับไปที่โรงแรมของเรากัน แล้วก็ไปเอากระเป๋าดิ่งตรงนะคะ ไปยังสถานีรถบัส เพื่อที่จะนั่งรถยาวๆอีก16 ชั่วโมง ไปยังน้ำตกอีกวาซูค่ะยังอีกยาวไกลมาก ซึ่งก่อนที่เราจะออกจากโซนของเหล่าชุมชนคนญี่ปุ่นนะคะ ก็รู้สึกอย่างแรกเลยก็คือ Amazing Japan มาก คือเราก็ไม่คิดเหมือนกันนะว่าความไกลของแบบอีกซีกหนึ่งของโลกจะแบบมีผลกระทบส่งผลอะไร แล้วก็นอกจากที่เราจะเห็นแบบความเป็นมาของคนญี่ปุ่นแล้วทำให้เราเห็นอีกมุมหนึ่งของบราซิลนะว่าแบบเขามีวัฒนธรรมที่แบบมัน mix culture มากมันหลากหลายมากแล้วเขาก็ยอมรับเหมือนบ้านเราเลยอะคือแบบกินอาหารญี่ปุ่นอาหารเกาหลีอาหารจีนฟังเคป๊อปญี่ปุ่นอะไรเงี้ยก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้เราอะหลงรักที่บราซิลเว้ยคือมันมีความแบบหลายๆอย่างที่เป็นนิสัยบางอย่างที่มันสนุกแบบคล้ายๆบ้านเราแบบ enjoy night คุยยิ้มแย้มอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าใครสนใจมาเที่ยวกันเยอะๆเราชอบบราซิลมากแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่าสำคัญมากๆแล้วเป็นสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากการมาดูชุมชนที่นี่นะคะก็คือเรารู้สึกว่าข้อมูล information หลายๆอย่างแม่งเจ๋งมากหมายถึงว่าบางอย่างที่ตอนนั้นเขาเก็บบันทึกข้อมูลเอาไว้บางทีอาจจะมีประโยชน์มากๆกับกลุ่มคนบางคนในปัจจุบันในตอนนี้ก็ได้อย่างเช่นแบบภาพเรื่องราวต่างๆว่าเขาเป็นมายังไงโยกย้ายมายังไงเขาใครคือคนที่มาคนแรกหรืออะไรแบบเนี้ยซึ่งแบบคนที่เป็นญี่ปุ่นที่เนี่ยเขาก็สามารถมาแล้วเรียนรู้ถึงแบบรากเหง้าตัวเองได้ว่าเฮ้ยฉันมาจากไหนฉันเป็นคนอะไรยังไงคนแรกที่มาบุกเบิกคือใครอะไรแบบเนี้ยถ้ามองกับกันอย่างชาวจีนอย่างเราที่ยกย้ายเข้ามาเราแทบไม่รู้อะไรเลยนะว่าแบบรากเหง้าเรามาจากไหนเรารู้แค่ว่าเราเป็นจีนแต้จิ๋วแซ่นี้แซ่ตั้งนะแต่เราไม่รู้ว่าคนเรือสำเภาที่เราย้ายมาเป็นยังไงจำนวนคนกี่เปอร์เซ็นต์ในแต่ละมณฑลมาจากไหนอะไรยังไงบ้างแล้วก็จัดกระจายไปอยู่ส่วนไหนของประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยก็หวังทุกคนจะได้เห็นมุมมองใหม่ๆของประเทศญี่ปุ่นที่อยู่นอกประเทศญี่ปุ่นนะแปลกระเป๋ากันแล้วก็เดินทางขึ้นรถบัสเพื่อที่จะไปน้ำตกอีกัวซูน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกค่ะ Let's goโอเคทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่บาราฟันดานะคะก็คือเป็นเหมือนคล้ายๆนี่บาราฟันดาก็คือเป็นเหมือนคล้ายๆบคส.บ้านเขาแหละสถานีถัดไปความยากก็คือเราจะต้องหารถบัสแล้วก็ทำความเข้าใจกับตั๋วจริงๆเราได้ตั๋วมาในออนไลน์แล้วได้แบบทิกเก็ตมาแล้วนะแต่ว่ามันเป็นภาษาโปรตุเกสเนาะแล้วก็ไม่เคยมาก่อนว่าระบบในการขึ้นรถบัสของเขามันต้องขึ้นอะไรยังไงเพราะว่าดูทรงแล้วมันก็เหมือนแบบจอดกันอีกเทคนิคนึงในการเที่ยวคนเดียวนะที่เราอยากจะแบบแชร์ให้สำหรับใครที่แบบอยากจะกล้าก็คือกล้าถามเว้ยกล้าพูดไปเลยเมื่อกี้คือตอนแรกที่ไม่ได้ถ่ายทำอ่ะคือหาทางอยู่ว่าแบบเฮ้ยมันระบบมันเป็นยังไงก็คือคุยภาษาอังกฤษกับเขาซึ่งเขาก็ตอบมาเป็นภาษาโปรตุเกสแต่ว่าเขาก็ช่วยกันแล้วก็จะมีพี่ผู้หญิงคนหนึ่งได้ภาษาอังกฤษเขาก็มาช่วยแบบเนี้ยเขาถามว่าแบบได้โปรตุเกสไหมเราบอกว่าพูดไม่ได้แต่สเปนิชล่ะเราบอกได้แค่แบบภาษาอังกฤษอย่างเดียวเขาบอกว่าโอ้โหเธอนี่มันกล้ามากนะ you very brave ว่าคุณกล้ามากๆที่แบบมาเที่ยวในที่แห่งนี้ที่แบบไม่ได้ภาษาอะไรเลยทั้งสองภาษานี้เลยเพราะว่าที่พื้นที่ตรงนี้ทุกคนอเมริกาใต้คือคนจะพูดภาษาสเปนิชและส่วนใหญ่แล้วก็บราซิลก็คือโปรตุเกสใช่ปะอังกฤษคือน้อยมากคือแทบไม่ได้เลยแต่สุดท้ายมันก็คือความกล้าที่เราต้องกล้าถามเลยถ้าเอาตัวรอดไม่อย่างนั้นถ้าเราคนเกิดไอเงี้ยหลงนี่คือสิ่งที่เราจะต้องหานะก็คือชื่อบริษัทรถบัสเราแต่ดูทรงพอขึ้นมาแล้วอ่ะมันจะเป็นเหมือนรถไฟฟ้าเมโทรผสมกันด้วยนะ
เหมือนเมโทรมาแล้วก็เพื่อให้คนขึ้นรถบัส ซึ่งเราจะต้องจะลองถามดูเมื่อกี้เห็นคนมอง Hi sorry I'm looking for Catherine Oke, kung papupunta sa Marina Catraco, sa Chocolate Lari. Oh okay thank you obrigado โอเคเขาเหมือนชี้ว่าแบบพนักงานเนี่ยบัสนี่sorry I'm looking for Catherine We got one bus. Buzzer. yeah bus Iguatu English no Fala inglês? I'm looking for Catherine It's okay. You can go and find and left. Okay? here and left on the yellow side Finally. Finally, street. okay okay alright thank you obrigado โอเคเขาบอกว่าเดินไปให้สุดแล้วก็เลี้ยวซ้าย แล้วเขาก็บอกว่าให้เก็บกล้องดีๆเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเจอกันเก็บกล้องแป๊บเพราะว่าคนดูแบบชุมมากไปค่ะโอเคตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงชานชาลาวนะคะก็คือนี่09 08 07แล้วก็05ตรงนู้นนะก็คือเท่าที่เข้าใจน่าจะเป็นแพลตฟอร์ม number 5เพราะว่าในตั๋วเขียนว่า5ก็เลยมารอตรงนี้เพราะว่าเมื่อกี้เหมือนเจ้าหน้าที่เขาก็ชี้มาว่าแบบ number 5 ดูจากตั๋วเนอะก็เป็นว่าเดี๋ยวรออีกชั่วโมงนึงแล้วก็รถบัสมาตอนบ่าย 2ค่ะไปDela? É, quatro. yeah 4 Oi. thank you no thank you ที่นั่งที่10นี่ก็เป็นที่นั่งของเราโหหน้าสุดเลยอ่ะเลิศเลยล่ะโอเคทุกคนและนี่ก็จะเป็นการเดินทางภาคต่อของเราบอกลาเซาเปาโลแล้วนะคะ ก็จะไปยังน้ำตกอีกัวซูนะ จริงๆ ค่ารถบัสเนี่ยมันประมาณ300วิวนะคะ คือ 1,800 บาทนะ ซึ่งจริงๆ มันก็แบบถ้าเพิ่มนิดนึงมันก็สามารถบินได้นะมันก็ประหยัดเวลาแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราเลือกรถบัสอะเราอยากเห็นต่างจังหวัดของบราซิลเว้ยเราคงไม่ได้แบบไปทั่วประเทศแล้วเราก็ไม่ได้เห็นแบบอะไรนอกเหนือจากเมืองใหญ่ขนาดนั้นก็เลยว่านั่งบัสหนึ่งมันก็ประหยัดด้วยสองมันก็แบบได้ฟีลลิ่งแล้วก็ได้เห็นวับของข้างทางนะคะ ก็ไปคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ค่ะทุกคนเราก็จะนั่งกันยาวๆ16 ชั่วโมงนะจากเซาเปาโลไปยังน้ำตกอีกัวซูนะคะคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละก็หวังว่าทุกคนจะติดตามกันต่อไปนะสนุกมากรู้สึกว่าได้กลับมาเป็นตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะกับน้ำตก2ประเทศนะอีกัวซูที่อยู่ตรงกลางระหว่างบราซิลและอาร์เจนตินาก็คลิปหน้าจะพาทุกคนเที่ยวทั้งฝั่งบราซิลแล้วก็ข้ามไปยังอาร์เจนตินานะคะที่จะเป็นประเทศใหม่ของเราในคลิปนี้นะก็ไปเดินทางไปด้วยกันค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าNão dá pra entender nada. Yeah, friend Bentley, leg up.